สมัยอียิปต์โบราณเขาก็อยากให้คนเนี่ยมีผมหนาผมดกเพราะว่ามันบ่งบอกถึงเรื่องของอำนาจประเทศจีนเนี่ยการที่ผู้ชายมีผมยาวผมหนาเนี่ยมันบ่งบอกถึงคนชั้นสูงสมัยยุควิกตอเรียเนี่ยผู้หญิงไม่ให้อนุญาตให้ตัดเลยเชื่อว่าถ้าใครมีผมสั้นคุณอาจจะป่วยผมเนี่ยมันมีความสำคัญต่อจิตใจของคนเดียวนี้ถ้าเกิดมีผมเยอะบ่งบอกถึงว่าสุขภาพดีอายุน้อยอย่างที่2เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงสุขภาพด้วยโรคประจำตัวหลายๆอย่างผมบางผมร่วงประวัติศาสตร์ของคนไทยเนี่ยผู้ชายก็เป็นหัวล้านเยอะมันมีชื่อประจำแต่ละทรงง่ามเทโพแร้งกระพือปีกฉีกขวานฟาดราชคลึงเคราค่ะ 90% เลยคือเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์มันมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ผมเราหนากลับมาได้เหมือนเดิมครับอย่างแรกเลยเนี่ยการเล่นผมบ่อยๆเนี่ยทำให้ผมยาวขึ้นอันนี้จริงไหมครับอย่างนั้นอ่ะพระทหารตำรวจนี่ต้องผมหนาทั้งประเทศแล้วผมที่งอกกลับมาดำได้ไหมครับพ่อแม่ผมงอกตั้งแต่อายุน้อยลูกก็มักจะผมงอกตอนอายุน้อยด้วยค่า HDL ที่ต่ำทำให้ผมงอกได้เหมือนกันยิ่งต่อผมยิ่งผมบางจริงหรือเปล่าครับไม่ใช่แค่การต่อผมถักเปียแบบแน่นๆหรือดึงแรงๆอย่างเงี้ยก็ทำให้ผมร่วงได้มันมีอาหารหรือสมุนไพรที่สามารถช่วยทำให้ผมเราหนาขึ้นอันดับแรกสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆอยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกัน This episode has English subtitle Please click at English subtitle button ถ้าใครชอบและเห็นว่าคอนเทนต์แนวนี้มีประโยชน์ฝากกด subscribe ให้หมอและทางทีมงานด้วยนะครับมีส่วนหนึ่งของร่างกายที่สามารถสะท้อนถึงเรื่องของสุขภาพในร่างกายของเราได้หากมีการเปลี่ยนแปลงหลายคนอาจจะทักขึ้นมาทันทีนั่นก็คือเรื่องของเส้นผมนั่นเองผมร่วงอาจจะเกิดจากความเครียดสะสมจากกรรมพันธุ์หรือจากการทำคีโมแต่การผมร่วงนั้นเราสามารถป้องกันได้และการดูแลศีรษะต้องทำยังไงสระผมทุกวันดีไม่ดีกันแน่เราจะมาดูแลเรื่องของเส้นผมกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยปัญหาผมต่างๆและเคลียร์ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเส้นผมหมอก็เลยเชิญหมอพรีมาแพทย์ปลูกผมประจำ Hair Smith Clinic มาเคลียร์ความเข้าใจนี้กันครับสวัสดีครับค่ะแพทย์หญิงพรีมาทศบวรนะคะเป็นแพทย์ด้านศัลยกรรมปลูกผมประจำ Hair Smith Clinic ค่ะก็หมอก็จบคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะเราก็ไปศึกษาต่อทางด้านผิวหนังนะคะเป็นปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็สนใจด้านเส้นผมนะคะก็เลยศึกษาทางด้านเส้นผมแล้วก็ลงลึกทางด้านศัลยกรรมปลูกผมค่ะเห็นคุณหมอทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมในทางโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับสามารถติดต่อหรือติดตามคุณหมอทางด้านไหนได้บ้างก็จะมี YouTube นะคะแล้วก็ TikTok ชื่อว่าหมอพรีมปลูกผมนะคะแล้วก็จะมี IG ชื่อว่าดรพรีมาค่ะแล้วก็สามารถติดตามทาง Facebook Page ของ Hair Smith Clinic ได้ค่ะอ๋อคุณหมอทำด้านผมนี่มานานเท่าไหร่แล้วครับเกิน10 ปีแล้วค่ะเกิน10 ปีแล้วครับแต่ว่าต้องชำนาญมากๆเลยครับจริงๆแล้วเรื่องของผมหนาเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในอดีตชาติของเราแล้วเรื่องของประวัติศาสตร์ของเราครับตั้งแต่ยุคสมัยอียิปต์โบราณหรือยุคกรีซเนี่ยเขาก็อยากให้คนเนี่ยมีผมหนาผมดกเพราะว่ามันบ่งบอกถึงเรื่องของอำนาจความร่ำรวยถูกไหมครับหรือในเอเชียประเทศจีนเนี่ยการที่ผู้ชายมีผมยาวผมหนาเนี่ยมันบ่งบอกถึงคนชั้นสูงมีอำนาจมากขึ้นหรือในของผู้หญิงในสมัยยุควิกตอเรียเนี่ยผู้หญิงก็จะอยากให้ผมยาวไม่ให้อนุญาตให้ตัดเลยเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าในสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครมีผมสั้นหรือหัวล้านเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะป่วยเป็นโรคเรื้อรังอะไรหรือเปล่าแต่พอเรามาดูในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยจริงๆมันมีผลิตภัณฑ์เรื่องของเส้นผมเยอะแยะมากมายถูกไหมครับหลายๆคนก็อยากมีผมที่สวยผมที่ดูมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาสระผมหรือว่าครีมนวดผมต่างๆก็อยากให้คุณหมอพรีมาอธิบายหน่อยครับว่าเส้นผมเนี่ยมันสำคัญต่อสุขภาพเรายังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าอย่างหมอเนี่ยดูแลรักษาคนไข้ที่เป็นโรคไขมันเราก็อยากป้องกันเพื่อไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจหรือเรื่อง stroke แต่ว่าเรื่องของเส้นผมเนี่ยมันกระทบต่อสุขภาพเรายังไงบ้างครับเรามีความเชื่อตั้งแต่สมัยก่อนนะคะที่แสดงให้เห็นว่าผมเนี่ยมันมีความสำคัญมากจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่จีนนะคะอย่างยุโรปเนี่ยชนชั้นสูงสมัยก่อนเขาก็ไว้ผมยาวเพื่อที่บ่งบอกถึงว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของพลังอำนาจหรืออย่างสมัยยุโรปกลางค่ะสมัยก่อนมันมีการล่าแม่มดใช่ไหมคะพอจับแม่มดมาได้ปุ๊บเขาโกนผมก่อนเป็นอย่างแรกๆเลยเพื่อที่ว่าเหมือนไปพยายามริดรอนพลังอำนาจของแม่มดคนนั้นหรือแม้กระทั่งอย่างในประเทศไทยอะค่ะก็มีค่ะสมัยก่อนเวลากษัตริย์สวรรคตเขาจะให้ประชาชนอะ
โกนหัวทั้งหมดเลยไว้ทุกข์ค่ะ อ๋อเหรอครับ ใช่ ไม่รู้มาก่อน แล้วประเพณีนี้ก็คือเพิ่งยกเลิกมาเมื่อประมาณสมัยรัชกาลที่ 6 เอง อันนี้แสดงให้เห็นว่าผมเนี่ยมันมีความสำคัญต่อจิตใจของคนตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ค่ะมันเปลี่ยนไปความเชื่ออะไรพวกนี้มันน้อยลงเยอะแล้ว แต่มันยังมีผลกระทบต่อจิตใจของคนอยู่ดี ถ้าเกิดว่าสมมติมีผมเยอะก็จะบ่งบอกถึงว่าคนนั้นน่ะสุขภาพดี อายุน้อย ดูอ่อนเยาว์คนที่ผมเยอะก็มักจะดูเด็กกว่าคนที่ผมน้อย อย่างโดยปกติอะช่วงอายุที่เราผมเยอะที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงวัยรุ่น แล้วพอเริ่มอายุเยอะขึ้น หรือเรียกว่าแก่ขึ้น ผมมันก็จะค่อยๆหายไป อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะเรื่องของบุคลิกภาพ อย่างที่สองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงสุขภาพด้วย อย่างโรคประจำตัวหลายๆอย่าง ผมบางผมร่วงค่ะอย่างเช่นโรคไทรอยด์เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นไทรอยด์ชนิดไหนไทรอยด์เนี่ยไม่ว่าจะชนิดไหนก็ทำให้ผมร่วงได้ทั้งนั้นเลยอย่างไทรอยด์ทำงานผิดปกติไทรอยด์ต่ำอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ผมเส้นเล็กแล้วก็ระยะการเติบโตของเส้นผมเนี่ยมันสั้นก็ผมก็จะบางได้แต่ว่าแพทเทิร์นการบางของไทรอยด์เนี่ยมันไม่ได้บางเหมือนกรรมพันธุ์อย่างกรรมพันธุ์น่ะมันจะมีแพทเทิร์นเช่นข้างหน้าเว้าขึ้นใช่ไหมคะแต่ของไทรอยด์เนี่ยมันจะเป็นบางแบบทั่วๆโดยเฉพาะบางด้านบนสัญญาณแรกๆเลยเนี่ยที่จะเห็นก่อนเลยก็คือหางคิ้วค่ะมันจะเป็นแบบบางๆหรือไทรอยด์บางชนิดที่เป็นภูมิคุ้มกันผิดปกติมันก็จะเป็นลักษณะว่าผมร่วงเป็นหย่อมก็คือผมมันจะหายไปเป็นวงกลมๆนะคะแล้วก็เหมือนกับผิวมันจะแบบเรียบไปเลยไม่เห็นตุ่มรูขุมขนเลยอันนี้คือโรคผมร่วงเป็นหย่อมซึ่งถ้าเรารักษาไทรอยด์ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็หายเองค่ะเรื่องของเส้นผมเนี่ยจริงๆมันก็บ่งบอกเรื่องของความสวยความงามลักษณะรูปร่างของเราได้ถูกไหมครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพภายในของเรา อย่างเรื่องของผมร่วงมันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับว่าคนเรามันต้องผมร่วงทุกวันแต่ถ้าผมร่วงมากจนเกินไปผมหยาบผมเปราะบางหรือว่าหนังศีรษะมีรังแคมันอาจจะบ่งบอกว่าสุขภาพของเราข้างในเนี่ยมันเริ่มผิดปกติอะไรหรือเปล่าถูกไหมอันนี้ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้าสมมติผมของเราเริ่มเบาแล้วเริ่มบางมากขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้บ่งบอกว่าฟันคุณผุแล้วก็ได้เพราะว่าเรื่องของเส้นผมของเราอะครับมันมีเรื่องของสารเคราตินนะครับเนาะสารเคราตินเนี่ยที่จริงเจอเรื่องของเคลือบฟันของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมของเราเริ่มเสียคุณภาพเริ่มเบาเริ่มบางอาจจะบ่งบอกถึงเรื่องของฟันผุของคุณก็ได้ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเส้นผมคุณภาพของเส้นผมเป็นอะไรที่ต้องให้ความสำคัญละกันถูกไหมครับอยากให้คุณหมอเดาหน่อยว่าอย่างทั่วโลกของเราเนี่ยในผู้ชายละกันง่ายๆคนหัวล้านมากที่สุดอยู่ที่ประเทศไหนครับมากที่สุดเลยคนหัวล้านมากที่สุดเลยในเขาทำงานวิจัยมาทั้งหมด47ประเทศนะครับประเทศที่ได้อันดับหนึ่งของผู้ชายประชากรที่หัวล้านเยอะที่สุดในโลกที่ประเทศไหนครับยุโรปคิดว่าก็ต้องเป็นประเทศที่ใหญ่ๆไหมเพราะคนมันเยอะถูกต้องก็ประเทศที่สเปนครับสเปนเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยนะครับเกือบประมาณ 45% ของผู้ชายหัวล้านนะครับรองมาก็คืออิตาลีและฝรั่งเศสประเทศไทยเนี่ยติดอันดับที่40ครับผู้ชายแต่ในอาเซียนด้วยกันเราอันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งของเรื่องผู้ชายหัวล้านนะครับเนาะเพราะฉะนั้นในประเทศไทยผมว่าน่าจะมีเคสเยอะใช่ไหมครับใช่เลยค่ะคนไข้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะจริงๆเกิน 90% น่ะเป็นผู้ชายนะคะแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีผู้หญิงมากขึ้นค่ะถ้าเราเปรียบเทียบกันวันหนึ่งเนี่ยถ้ามีคนไข้มาเนี่ยเป็นผู้ชายกี่คนครับผู้หญิงประมาณ 8-9 คนได้เลยค่ะผู้หญิงแค่นิดเดียวค่ะคราวนี้ผมไปเห็นมาครับว่าประวัติศาสตร์ของคนไทยเนี่ยผู้ชายก็เป็นหัวล้านเยอะมันมีหัวล้านแบบไหนบ้างครับของคนไทยในของไทยเนี่ยนะคะมันมีชื่อประจำแต่ละทรงค่ะมันมีอยู่7แบบอย่างแรกเลยคือทุ่งหมาหลงดงช้างข้าม ง่ามเทโพชโดตีแปลงแร้งกระพือปีกฉีกขวานฟาดอันสุดท้ายก็คือราชคลึงเคราค่ะเยอะมากเลยนะครับใช่ค่ะทีนี้อยากมาคุยเรื่องของปัญหาเส้นผมละกันเราแบ่งเป็น2ประเภทก็คืออันแรกก็คือผมบางนะครับมาตั้งแต่เกิดและอีกอันนึงก็คือผมร่วงโดยไม่รู้สาเหตุนะครับขออันแรกก่อนละกันถ้าเกิดมาเส้นบางผมบางตั้งแต่เกิดแก้ไขได้ไหมครับหลายคนถามว่ากินอะไรให้ผมหนาขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าผมบางเนี่ยมันเป็นลักษณะของพันธุกรรมนะคะอันนี้เราจะไม่สามารถแก้ให้คนที่ผมบางมาเส้นใหญ่ได้มันก็เหมือนกับสีผิวสีตาที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้มันมาตั้งแต่เกิดแล้วใช่มันถูกกำหนดมาแบบนั้นแต่ว่ามันสามารถที่จะชะลอแล้วก็ดูแลให้มันดีที่สุดเท่าที่มันเป็นได้อันดับแรกเลยนะคะในการรักษาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า
สาเหตุที่ผมบางเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์จริงไหมนะคะลักษณะของผมบางแบบกรรมพันธุ์นะคะมันจะมีแพทเทิร์นที่ชัดเจนก็คือของผู้ชายเนี่ยแนวไรผมด้านหน้านะคะมันก็จะค่อยๆร่นขึ้นไปเรื่อยๆหรือบางทีเนี่ยจะบางด้านบนนะคะตรงกลางศีรษะหรือที่เขาเรียกว่าไข่ดาวแต่ของผู้หญิงจะมีความแตกต่างกันคือของผู้หญิงจะเป็นลักษณะบางด้านบนตรงแสกด้านบนนะคะจะเหมือนกว้างขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะโดยปกติส่วนใหญ่แล้วนะคะจะมีประวัติคนในครอบครัวที่มีผมบางไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติอย่างบางคนถามไปไม่มีใครในบ้านเลยผมบางแต่ตรวจแล้วเหมือนและแพทเทิร์นมันเหมือนสมมติส่องกล้องลักษณะก็เหมือนก็คือเป็นค่ะถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเป็นเขาก็อาจจะเป็นคนแรกของกรรมพันธุ์ก็ได้ โชคมาตกอยู่ที่เรา ใช่ค่ะโดยปกติมันจะเริ่มแสดงออกตอนอายุประมาณสัก20 30 40เนี่ยจะเริ่มเห็นละค่ะแล้วมันสามารถแก้ไขสมมุติถ้าใครที่มาเพิ่งเป็นตอนโตครับเรารู้แล้วว่าคนที่เป็นจากกรรมพันธุ์ตั้งแต่เด็กเนี่ยจะแก้ไขยากเพราะคุณโดนกำหนดมาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าไม่มีกรรมพันธุ์เลยแล้วตอนเด็กยังผมเนี่ยหนายังดีอยู่แล้วโตมาเรื่อยๆมันเริ่มบางมันแก้ไขยังไงได้บ้างอันนี้มันก็คือเป็นลักษณะของกรรมพันธุ์ที่มันเพิ่งแสดงออกตอนโตลักษณะของผมบางแบบกรรมพันธุ์นะคะมันไม่ใช่ว่ามันจะร่วงเยอะนะแต่มันลักษณะว่าเส้นมันฝ่อมันค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆมันเหมือนมันไม่ค่อยขึ้นอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนที่ชื่อว่า DHT โดยปกติการรักษาที่ตรงจุดก็คือเราไปพยายามลดฮอร์โมนตัวนั้นให้มันต่ำๆแล้วผมบางทีถ้าเกิดมันไม่ได้เล็กจนมากจนเกินไปนะคะมันกลับมาใหญ่ขึ้นได้แต่สุดท้ายแล้วบางคนเหมือนหายไปเยอะแล้วยาก็ไม่ช่วยสุดท้ายก็ต้องปลูกผมค่ะแล้วมันมีอาหารหรือสมุนไพรอะไรไหมครับที่สามารถช่วยทำให้ผมเราหนาขึ้นได้ไหมโดยปกตินะคะอันดับแรกเลยที่ต้องคอนเซิร์นก็คือเรื่องของโปรตีนว่าทานพอไหมมีภาวะขาดโปรตีนไหมเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของเส้นผมความแข็งแรงความหนาของเส้นผมนะคะโปรตีนเนี่ยก็จะพบในพวกเนื้อสัตว์ไข่นมมันก็จะมีวิตามินอื่นๆอีกหลายๆชนิดเลยที่มันมีผลต่อการเจริญเติบโตแล้วก็การร่วงของเส้นผมคือถ้าเกิดวิตามินพวกนี้ขาดนะอย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D ซิงค์ไบโอตินใช่เกือบทุกอันเลยคืออะไรก็ตามที่มันไม่สมดุลมันทำให้ผมร่วงได้ทั้งนั้นถ้ามันร่วงแล้วเรากลับมาทานมันก็ช่วยแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นผมบางแบบกรรมพันธุ์มันไม่ได้ขาดวิตามินแล้วเราไปกินมันก็จะไม่ช่วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการรับประทานอาหารเสริมหรือพวกวิตามินแร่ธาตุอะไรเงี้ยจริงๆก็ลองดูก่อนว่าอาหารจริงๆคุณกินเพียงพอหรือเปล่าถูกไหมครับแต่ว่าถ้าคุณขาดจริงๆไปตรวจก่อนก็ได้ทีนี้มันตรวจได้ถูกไหมครับเรื่องของแร่ธาตุต่างๆว่าร่างกายคุณมันขาดจริงหรือเปล่าแล้วมันส่งผลกระทบต่อเส้นผมของคุณหรือผิวหนังบนศีรษะของคุณเนี่ยก็อาจจะเสริมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปปรึกษาแพทย์ก่อนละกันแต่สำหรับคนที่เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยอย่างเมื่อกี้คุณหมอพรีมาก็บอกว่าอาจจะต้องไปบล็อกเรื่องของฮอร์โมน DHT หรือไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนก่อนเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้มันอาจจะทำให้มันล้านหรือบางมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับยิ่งต่อผมยิ่งผมบางจริงหรือเปล่าครับหลายคนร้อนใจอยากสวยมากต่อกัน3 ปี 5 ปีติดต่อกันเลยมันจะส่งผลอะไรกับผมเราบ้างครับปัญหาของการต่อผมค่ะคือการดึงรั้งเส้นผมที่แรงๆซ้ำๆเป็นเวลานานๆบางทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การต่อผมนะคะทรงผมอื่นๆที่ทำอย่างบางคนที่เขาถักเปียแบบแน่นๆหรือดึงแรงๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำให้มีการอักเสบของหนังศีรษะเส้นผมขาดผมร่วงได้ค่ะศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า traction alopecia นะคะก็คือบริเวณเราจะเห็นว่าบริเวณแนวที่มันเป็นเส้นผมเล็กๆเนี่ยมันจะค่อยๆกว้างขึ้นไปเพราะจากดึงถูกไหมครับใช่ค่ะมันจะล่นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะวิธีการแก้ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยสมมติทรงผมไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเจ็บเราต้องคิดแล้วอันนี้เริ่มดึงแรงเกินไปแล้วหรือถ้าเกิดสมมติจำเป็นต้องทำนะคะเราก็อาจจะต้องมีช่วงที่เว้นด้วยอย่างน้อย2 อาทิตย์ปล่อยมันปล่อยคลายมันใช่ค่ะต้องเปลี่ยนทรงผมบ้างหรือความร้อนที่ใช้เนี่ยอย่าให้แบบมันร้อนมากจนเกินไปเพราะมันทำลายเส้นผมได้หรือแม้กระทั่งพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นจัดแต่งทรงผมที่ทำให้ผมแข็งอยู่ทรงเป็นเวลานานพวกนี้มันทำให้ผมมันแข็งใช่ไหมคะแล้วเวลาเราไปโดนเราไปเสียดสีมันกรอบมันขาดแตกง่ายค่ะสมัยก่อนเด็กๆที่เขาเรียนรำค่ะโอ้โหผมตึงเป๊ะแบบใส่เจลแล้วก็หวีผมไม่กระดิกเลยอันนี้มันมีโอกาสที่ทำให้ผมเสียได้ง่ายหรือแม้กระทั่งเวลาสมมติว่าเราทำผมเสร็จโอเคแล้วก่อนนอนเนี่ย
ให้สระออกก่อน ล้างออกไม่ใช่นอนอย่างนั้นไปเลยใช่เพราะว่าผมมันแข็งเวลาเราถูกับหมอนเนี่ยมันหักง่ายเลยค่ะทีนี้ต่อผมแบบไหนอะครับมันแย่ที่สุดสำหรับผมของเราเลยอะครับ ก็คือการต่อผมอะค่ะปัญหาก็คือการดึงรังเส้นผมใช่ไหมคะทีนี้มันมีหลายวิธีในการต่อเราก็พยายามเลือกที่มันดึงรังน้อยที่สุดเวลาต่อแล้วก็เวลาแกะออกด้วยโดยปกติกาวเนี่ยมันติดแน่นเหมือนกันค่ะเวลาแกะเนี่ยต้องมีการฉีกมีการดึงเยอะเหมือนกันแล้วก็กาวเนี่ยมันเป็นสารเคมีใช่ไหมคะมันก็อาจจะทำให้ระคายเคืองผิวหนังอักเสบก็ผมร่วงเพิ่มขึ้นไปอีกได้ค่ะถ้าเป็นพวกคลิปเป็นกิฟเนี่ยก็จะดูปลอดภัยกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ไม่แนะนำนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นงานเร่งด่วนต้องสวยต้องผมยาวทันทีก็ทำได้ทำแล้วก็พักบ้างก็คือวิธีที่เซฟที่สุดสำหรับอยากเร่งสวยอยากสวยคืนนี้เลยและปลอดภัยที่สุดคือใช้คลิปใช่ค่ะทีนี้เรามาพูดเรื่องของผมร่วงบ้างคนไข้ส่วนมากที่มาบ่นเรื่องของผมร่วงเนี่ยจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายมันแตกต่างกันยังไงครับเรื่องของผู้หญิงกับผู้ชายกับเรื่องผมร่วงแล้วถ้าผมร่วงผิดปกติแบบเนี้ยมันต้องจัดการแล้วนะคุณหมออธิบายยังไงได้บ้างครับอันดับแรกนะคะเราก็ต้องดูก่อนว่าผมร่วงจริงไหมผมร่วงจากบริเวณไหนบางคนเนี่ยนะคะบอกว่ามาหาบอกว่าผมร่วงเยอะมากพอถามไปว่าร่วงกี่เส้นเขาบอกว่า10 เส้น10 เส้นอันนี้ไม่เยอะใช่ค่ะโดยปกติเกณฑ์ที่เขาบอกว่าผมร่วงผิดปกติคือมากกว่าวันละ100 เส้นค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติเราสระผมวันเว้นวันใช่ไหมคะก็วันนั้นก็นับเป็น200 เส้นก็ได้เหมือนกันค่ะผู้หญิงจะรู้สึกว่าผมร่วงมีปัญหาเรื่องผมร่วงมากกว่าของผู้ชายเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผู้ชายเนี่ยผมบางแบบกรรมพันธุ์มันค่อยๆเล็กลงมันไม่ค่อยได้ร่วงเยอะแต่ของผู้หญิงอย่างหนึ่งที่ร่วงนะคะก็คือพอเวลาร่วงแล้วเส้นมันยาวมันดูเหมือนเยอะใช่ค่ะก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องอธิบายก่อนว่าผมคนเรามันร่วงได้นะคะเพราะผมมันเป็นไซเคิลมันจะมีระยะที่ว่าระยะเติบโตหรือเรียกว่าระยะอนาเจนเนี่ยมันจะมีผมอยู่ประมาณ 90%ในศีรษะนะคะระยะนี้จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ 2-6 ปีกับอีกระยะหนึ่งที่เรียกว่าระยะผมร่วงนะคะก็คือเรียกว่าระยะทีโลเจนมันอยู่ประมาณ 10%ระยะนี้จะมีอายุอยู่ประมาณ3 เดือนอยู่ดีๆเนี่ยระยะทีโลเจนเนี่ยมันเยอะผิดปกตินะคะทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าทีโลเจนเอฟลูเวียมนะคะมักจะเกิดหลังจากเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตที่มันมีความเครียดมากๆประมาณ3 เดือนไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจทางด้านร่างกายนะบางทีเช่นเรื่องการผ่าตัดความเจ็บป่วยอย่างเป็นคนเป็นโควิดหลังเป็นโควิดคือผมร่วงเยอะมากนะคะหรือว่าหลังคลอดที่เขาบอกว่าพอลูกจำหน้าได้ปุ๊บผมร่วงเยอะเพราะนั้นประมาณ3 เดือนพอดีนะคะหรือแม้กระทั่งยาก็ทำให้ผมร่วงได้นะคะยาที่ใช้กันบ่อยๆก็คือเรตินอยด์ยาที่เขาใช้กินรักษาสิวรักษาสะเก็ดเงินแต่หมายถึงยากินนะคะยาทาไม่เกี่ยวซึ่งยาเนี้ยถ้ากินก็ทำให้ผมร่วงเป็นเทโลเจนเอฟลูเวียมได้แต่มันก็ขึ้นกับโดสแล้วก็ระยะเวลาที่กินด้วยแล้วก็อย่างยาฆ่าเชื้อรานะคะที่ลงท้ายด้วยเอโซฟคีโตโคนาโซฟูโคนาโซยาพวกนี้ปกติเวลารักษาเขารักษากันเป็นอาทิตย์กินนานแล้วก็ทำให้ผมร่วงเกิดเทโลเจนเอฟลูเวียมเหมือนกันยาทั่วๆไปอย่างยาความดันนะคะเบต้าบล็อกเกอร์เอสอินฮิบิเตอร์พวกอินาลาพิลแคปโทพิลเนี่ยทำให้ผมร่วงได้หรือยาที่มันป้องกันการอุดตันยาละลายริ่มเลือดอะค่ะวาฟารินเฮปารินอันเนี้ยก็ทำให้ผมร่วงยาจิตเวชหลายๆอย่างก็เหมือนกันค่ะแล้วถ้านอกจากเรื่องของยาแล้วอะครับผู้ชายส่วนมากผมร่วงเยอะจะเกิดจากได้อะไรได้บ้างครับ 90% เลยคือเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์คือฮอร์โมนเลยใช่ค่ะ อย่างที่เมื่อกี้คุณหมอพูดมาครับเรื่องของเส้นผมของเรามันก็จะมีตั้งแต่ระยะแรกที่อยู่ค่อนข้างประมาณ 2-7 ปีถูกไหมครับแล้วก็มาจนถึงระยะ 2-3 แล้วผมก็จะร่วงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเส้นผมใหม่เส้นร่วงลงไปมันก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นวงจรไซเคิลของเส้นผมเราอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราลองสังเกตละกันว่าถ้ามันมากกว่า100เส้นต่อวันถ้าคุณเป็นคนสระผมทุกวันถูกไหมครับแล้วมันมากจนขนาดนั้นเราต้องแล้วว่ามันมีอะไรผิดปกติในร่างกายของเราหรือเส้นผมของเราหรือเปล่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองสังเกตดูละกันสำหรับคนที่ยังไม่ถึงกับต้องแบบเป็นโรคผมร่วงเยอะนะครับเนาะหรือว่ายังไม่ได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอแล้วเนี่ยเราสามารถป้องกันตัวเองยังไงได้บ้างเพื่อไม่ให้เราผมร่วงอะครับโดยปกติอะค่ะยาที่เขาใช้รักษาผมร่วงแบบกรรมพันธุ์มันก็คือฟินแนสไลน์ไมน็อกซิดิลใช่ไหมคะหลายๆคนเนี่ยพอเริ่มเป็นเนี่ยก็เริ่มใช้เองนะคะไปซื้อเองบางคนเริ่มจากใช้แชมพูหรือบางทีใช้แชมพูไม่ได้ผลไปซื้อยาเองซึ่งการซื้อยาเองอะ
สมมุติว่าถ้าเกิดเขากินไปแล้วเจอผลข้างเคียงอ่ะสิ่งที่เขาทำก็คือหยุดยาอย่างเคสประมาณเนี้ยค่ะหมอก็เจอบ่อยก็คือเป็นคนที่แบบไปลองซื้อยากินเองแล้วพอไม่ได้ผลใช่ไหมคะเราก็หยุดแล้วก็ไม่ทำอะไรปล่อยให้แบบเป็นเยอะจนพอมาถึงเนี่ยลุกลามไปเยอะปลูกไม่ได้ก็มีหรือบางคนเนี่ยดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติรักษาตั้งแต่แรกๆอาจจะไม่ต้องปลูกผมเลยด้วยซ้ำหรือถ้าปลูกก็จำนวนน้อยกว่านี้ก็มีค่ะจริงแล้วยาทุกตัวมันมีผลข้างเคียงทั้งนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะที่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรอันนี้คือไม่ควรใช้เองค่ะก็ลองมาปรึกษาก่อนละกันถูกไหมครับใช่เพราะว่าการ ค่ะ กินยามั่วๆเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผล ใช่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นวิธีการที่ป้องกันได้ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อไม่ให้ผมมันร่วงเยอะจนเกินไปถูกค่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความเข้าใจผิดเรื่องของเส้นผมกันบ้างดีกว่าครับอย่างแรกเลยการเล่นผมบ่อยๆเนี่ยทำให้ผมยาวขึ้นอันนี้จริงไหมครับส่วนที่เป็นกำหนดอัตราการงอกของเส้นผมมันอยู่ที่รากผมค่ะมันอยู่ในหนังศีรษะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเส้นผมที่ยาวออกมาแล้วเส้นผมที่ยาวออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นผมที่ตายแล้วเราตัดเราถึงไม่เจ็บไม่เป็นอะไรเพราะฉะนั้นการตัดผมเล็มผมเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมยาวเร็วขึ้นนะคะถ้าเกิดสมมติว่าการตัดผมมันทำให้ผมยาวเร็วผมหนาเนี่ยอย่างนั้นอ่ะอย่างพระอย่างทหารตำรวจนี่ต้องผมหนาทั้งประเทศแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะโอเคแปลว่าไม่จริงไม่จริงค่ะไม่จริงนะครับอันต่อมาคือห้ามสระผมทุกวันเพราะทำให้ผมแห้งบางคนเนี่ยจะเว้นช่วงไว้บ้างเพื่อให้มีน้ำมันหล่อเลี้ยงบนหนังศีรษะของเราตกลงเนี่ยเราต้องสระผมทั้งหมดกี่ครั้งอะครับคือการสระผมเนี่ยทำให้ผมแห้งจริงค่ะเพราะว่าผมเนี่ยเวลาที่มันเปียกมันชื้นอ่ะมันจะคล้ายๆมันพองแล้วมันจะมีความเปราะบางขาดง่ายนะคะแต่การไม่สระผมเลยก็มีข้อเสียค่ะเพราะว่ามันก็จะทำให้เชื้อราเชื้อยีสต์เนี่ยมันเจริญขึ้นแล้วก็เกิดรังแคแล้วก็ทำให้ผมร่วงได้หรือแม้กระทั่งการที่มีน้ำมันมากเกินไปเนี่ยเมื่อมันถูกออกซิไดซ์เนี่ยมันก็เพิ่มการอักเสบของหนังศีรษะได้ค่ะดังนั้นเนี่ยความถี่ในการสระผมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพหนังศีรษะสภาพเส้นผมแล้วก็กิจกรรมที่ทำถ้าเกิดสมมติว่าผมสกปรกเราก็สระบ่อยได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องเลือกแชมพูที่เหมาะกับสภาพเส้นผมและหนังศีรษะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ออกกำลังกายทุกวันนะคะหรือว่าหนังศีรษะมันเนี่ยก็แนะนำว่าสระผมทุกวันได้ไม่มีปัญหาแค่เราเลือกแชมพูที่เหมาะกับสภาพหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมอาจจะเลือกที่มันอ่อนโยนหน่อยไม่ได้แบบว่าพลังการทำความสะอาดแบบรุนแรงอะไรมากเพราะเราสระทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้มีกิจกรรมเยอะใช่ค่ะอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อไม่ออกเราจะเว้น2วัน3วันก็ยังพอได้แต่ว่าคิดว่าไม่ควรเว้นเกินแบบ5วัน7วันมันจะเยอะเกินไปมันจะกลายเป็นว่าสะสมเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้ออื่นๆซึ่งอาจจะเป็นผลเสียกับเส้นผมได้มากกว่าค่ะนะคะแล้วก็วิธีการสระที่ถูกต้องวิธีการสระที่ถูกต้องนะคะก็ง่ายๆก็มี3ขั้นตอนค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็จะใช้น้ำเปล่านะคะล้างสิ่งสกปรกออกจากผมก่อนอย่างที่2ก็คือเอาแชมพูเนี่ยเราก็พยายามถูใช่ไหมคะแล้วก็นวดบริเวณหนังศีรษะแชมพูเนี่ยเราต้องนวดที่หนังศีรษะเพื่อที่ว่าให้ตัวแชมพูเนี่ยมันจับกับน้ำมันแล้วเวลาเราล้างน้ำมันก็จะได้ออกไปด้วยนะคะขั้นตอนที่3ก็คือการใช้ครีมนวดผมครีมนวดผมเนี่ยเราจะใช้ที่ปลายผมเพื่อไม่ให้ผมชี้ฟูไม่ให้ผมแตกปลายค่ะไม่ได้ครีมนวดผมไม่ได้นวดข้างในเหรอครับไม่ใช่ ใช่ค่ะแล้วหลังจากที่สระผมเสร็จปุ๊บอันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญเพราะมันเป็นช่วงที่ผมเปียกนะคะบางคนเนี่ยขยี้ผมแรงๆเช็ดผมแรงๆนะคะอันนี้ทำให้ผมเป็นช่วงที่ทำให้ผมขาดแตกง่ายวิธีการที่เขาแนะนำก็คือบีบผม ให้น้ำมันออกบีบผมสมมุติว่ามันเป็นผมคนผมยาวใช่ไหมเราบีบให้น้ำมันออกเพื่อที่จะไม่ต้องขยี้เยอะหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ไดร์เป่าผมนะคะที่ความร้อนไม่ได้สูงมากแล้วเราก็ถือห่างสัก15 เซนวนให้มันแบบกระจายคือไม่ได้ว่าจี้ที่ใดที่หนึ่งนานจนเกินไปนะคะแล้วทุกวันเราต้องใช้ทั้งยาสระผมแล้วก็ครีมนวดผมเลยไหมครับก็ควรใช้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้แต่ยาสระผมใช่ไหมผู้ชายไม่ค่อยชอบใช้ครีมนวดเพราะว่า มันจะผมมันใช่ไหม แต่ไม่งั้นน่ะมันจะมีโอกาสลักษณะว่ามันจะเป็นไฟฟ้าสถิตแล้วมันก็จะชี้ฟูได้ง่ายค่ะแล้วคราวนี้ทำไมอายุน้อยถึงผมงอกผมที่งอกแล้วสามารถกลับมาดำได้ไหมครับอันนี้เป็นคำถามที่คนถามเยอะมากค่ะเพราะว่าผมงอกเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความแก่ใช่ไหมคะ
การที่ผมงอกเนี่ยมันเกิดจากการผลิตเม็ดสีที่ลดลงโดยปกติแล้วเนี่ยกรรมพันธุ์ก็มีส่วนสำคัญมากว่าจะเริ่มเป็นตอนอายุเท่าไหร่คนที่พ่อแม่ผมงอกตั้งแต่อายุน้อยลูกก็มักจะผมงอกตอนอายุน้อยด้วยยีนผมงอกอ่ะเพราะว่ามันเป็นยีนเด่นคือถ้าเกิดมีพ่อแม่เป็นลูกก็มีแนวโน้มที่จะเป็นด้วยทีนี้ก็เป็นเรื่องของอายุโดยปกติเนี่ยคนที่เริ่มผมงอกเนี่ยอายุประมาณ 30-40 อาจจะเริ่มมีและตามสถิติอ่ะเขาบอกว่า 50% ของคนอายุ 50 จะมีผมงอกครึ่งหัวอ๋อ50 ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นก่อนหน้านั้นก็คือเราเป็นเร็วกว่าคนปกติเราก็ต้องดูว่าหนึ่งเป็นกรรมพันธุ์ไหมสองหรือว่ามันมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมงอกได้อย่างโรคไทรอยด์อะค่ะโรคไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมันมีความสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดสีของผมด้วยค่ะถ้าขาวไปแล้วย้อนกลับไปดำได้ไหมครับถ้าเกิดว่ามันเป็นสาเหตุที่มันแก้ได้มันก็ย้อนได้เช่นการขาดวิตามินหลายๆอย่างวิตามิน B6 B12 ธาตุเหล็กหรือแม้กระทั่งค่า HDL ที่ต่ำเนี่ยก็ทำให้ผมงอกได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าสมมติพอเราผมงอกปุ๊บมันก็ไม่ใช่ว่าเราผมงอกเราต้องไปตรวจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราก็ดูประวัติตรวจร่างกายด้วยอย่างเช่นคนที่กินวีแกนอะเขามักจะขาด B12 สมมติถ้าตรวจร่างกายเนี่ยเราก็จะเจอว่าดูลิ้นก็จะจะเป็นแบบเหมือนเรียบๆอะไม่มีตุ่มรับรสแล้วก็จะมีผมงอกอย่างมืออะค่ะก็จะเห็นว่าพวกตามข้อนิ้วมือเส้นลายมือมันจะเป็นสีดำๆเล็บเป็นสีดำๆอันนี้ก็จะพอบอกได้ค่ะโอเคนะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาสาเหตุก่อนถ้าเป็นสาเหตุที่เราสามารถแก้ได้ก็สามารถแก้ได้แต่ถ้าเป็นกรรมพันธุ์ก็คงแก้ยากเรื่องของผมขาวถูกไหมครับคือถ้ามันเป็นกรรมพันธุ์นะคะสิ่งที่ทำได้เราก็คือดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อให้เซลล์มันแก่ช้าหน่อยก็กินดีนอนดีงดสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคคำถามสุดท้ายครับการกินไข่ดิบทำให้ผมร่วงจริงหรือเปล่าครับเพราะหลายคนเนี่ยไปกินชาบูเนาะแล้วกินแบบเนื้อจุ้มกับไข่ดิบเลยแล้วกินเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ผมร่วงหรือเปล่าครับไข่ดิบเนี่ยมันมีโปรตีนที่ชื่ออะวิดินนะคะมันจับกับไบโอตินทำให้ร่างกายเนี่ยขาดไบโอตินได้ค่ะคือโอกาสมันน้อยเพราะว่าคนที่จะเป็นโดยปกติแล้วก็คือกินไข่ขาวดิบเกินวันละ2 ฟองและติดต่อกันทุกวันเป็นเวลานานๆอันนี้ขาดได้สัญญาณที่เราจะบอกว่าขาดไบโอตินมันก็จะเห็นอย่างอื่นด้วยค่ะเช่นเล็บไม่แข็งแรงผิวไม่แข็งแรงผมร่วงบางคนก็จะบอกว่าผมร่วงผมบางกินซิงค์กินไบโอตินเหมือนไปหามากินเป็นทั่วไปใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆก็ไม่แนะนำให้กินเสริมถ้าเกิดว่าไม่ได้มีหลักฐานว่าขาดค่ะเป็นธรรมชาติที่เรามีอายุมากขึ้นแล้วผมเราจะบางลงตามอายุอะครับมันมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ผมเราหนากลับมาได้เหมือนเดิมครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องดูแลจากภายในนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพเอาเท่าที่เราจะทำได้ให้มันดีที่สุดอันไหนที่รู้ว่าดีต่อสุขภาพมันก็ดีต่อผมด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราทำทุกอย่างแล้วมันก็ยังบางลงอยู่ดียาช่วยได้ค่ะยาเนี่ยมันจะช่วยreverse ให้ผมที่มันเคยเส้นบางเส้นอ่อนแอเนี่ยกลับมาเส้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ร่วงน้อยลงค่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ายาเนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่มากกว่านั้นก็มีศัลยกรรมปลูกผมค่ะศัลยกรรมปลูกผมเนี่ยมันจะเหมาะกับพื้นที่ที่เหมือนกับตรงนั้นผมมันหายไปแล้วเราเอาผมใหม่ไปใส่ตรงนั้นมันก็จะมีผมขึ้นมาค่ะแล้วการปลูกผมมันมีกี่แบบกันหรอครับสำหรับอย่างที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยส่วนมากเขาก็มาปลูกผมกันด้านหน้าถูกไหมครับด้านหลังมาด้านหน้าแต่ถ้าเราผมบางทั้งหัวเลยอะครับมันสามารถปลูกผมได้ไหมครับคือคอนเซปต์ของการปลูกผมก่อนมันคือการย้ายที่เอาผมจากโซนที่เป็นบริเวณด้านหลังมันเป็นโซนที่เป็นคนผมหนาแล้วก็แข็งแรงอย่างอันสุดท้ายราชคลึงเขาเมื่อกี้ค่ะคือผมเหลือแต่ด้านหลังเลยแล้วเอาผมตรงนั้นน่ะย้ายมาข้างหน้าถ้ามันขึ้นปุ๊บมันก็จะแข็งแรงแล้วก็อยู่ตลอดใช่ไหมคะทีเนี้ยวิธีการเอาออกมันมีอยู่2วิธีสมัยก่อนที่เขาทำกันนะคะก็คือตัดหนังศีรษะออกมาเป็นแผ่นนะคะแล้วก็เอามาซอยเป็นเส้นๆมาใส่กับอีกวิธีหนึ่งคือที่ปัจจุบันเขานิยมกว่าก็คือเจาะออกมาทีละรากหรือเรียกว่า FUE ค่ะก็คือดึงมาแต่ทีละอันเลยถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วก็เอามาใส่ในบริเวณที่คนไข้ต้องการหรือคุณหมอวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วและการเตรียมตัวการทำปลูกผมมันทำยังไงบ้างครับ
การเตรียมตัวเนี่ยการปลูกผมเนี่ยมันเป็นผ่าตัดเล็กนะคะโดยปกติเราไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรมากต้องดมยาอะไรอย่างงี้ไหมครับไม่ต้องค่ะมันเป็นการฉีดยาชาใช่ค่ะเพราะว่าการปลูกผมเนี่ยมันระยะเวลาที่ทำเนี่ยมันค่อนข้างนานการดมยามันมีความเสี่ยงการฉีดยาชาเนี่ยมันปลอดภัยกว่าเยอะแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นอาจจะเบื่อนิดหน่อยค่ะถ้าเกิดว่าที่บอกว่าผมบางทั่วๆใช่ไหมคะทำยังไงอันดับแรกเลยทรัพยากรที่มีจำกัดแล้วก็เป็นตัวที่บอกว่าจะทำได้หรือไม่ได้ก็คือผมด้านหลังว่าหรือเรียกว่าโดเนอร์แฮร์ว่ามันมีไหมถ้ามันมีก็ทำได้ค่ะแต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยเราต้องวางแผนว่าเราจะไปท่าไหนดีเราจะกระจายยังไงเอาไปไว้ตรงไหนที่ทำแล้วเนี่ยคนไข้จะรู้สึกว่าได้ประโยชน์ที่สุดโดยที่ใช้ผมให้น้อยที่สุดโดยปกติถ้าเกิดสมมติว่าบางทั้งศีรษะนะคะเราอาจจะต้องเลือกว่าเราจะเน้นทำด้านหน้าก่อนหรือทำด้านหลังก่อนโดยปกติจะแนะนำว่าให้ทำด้านหน้าก่อนเพราะว่าด้านหน้ามันเป็นกรอบหน้าสมมติเราคุยกับคนมันก็เห็นด้านหน้าใช่ไหมคะพอมีผมด้านหน้าตรงมุมเนี้ยต่ำลงคนไข้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าดูเด็กลงมีความมั่นใจขึ้นแต่ก็แล้วแต่ค่ะบางคนสมมติว่าด้านหน้าเขาบอกว่าเขาโอเคเขาไม่ชอบข้างหลังก็ทำแค่ข้างหลังก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าก็คือทำทีละส่วนถูกไหมครับใช่ค่ะเพราะว่ามันก็จะมีจำนวนที่ทำได้ใน1ครั้งคือถ้าเกิดผมบางทั้งศีรษะนะคะแล้วบางทีปลูกรอบเดียวไม่พอก็อาจจะต้องทำหลายรอบอย่างเคยมีคนไข้นะคะที่แบบว่าเคยไปปลูกจากที่อื่นมาแล้วผมไม่ขึ้นแล้วโดเนอร์ก็ไม่มีด้วยสุดท้ายสิ่งที่ต้องทำก็คือเอาขนจากตามตัวค่ะมาใส่ที่หัวสุดท้ายเต็มนะคะแต่ว่าก็ต้องหลายรอบหน่อยค่ะถ้าผมจากที่หัวไปเติมที่อื่นได้ไหมครับได้เหมือนกันอันนี้มันเป็นหลักการของการแบบเหมือนสมมติบางคนอยากปลูกเคราใช่ไหมคะเราเอาผมเนี่ยแหละมาใส่ตรงนี้ค่ะมันก็ขึ้นเหมือนกันหรือปลูกคิ้วก็เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่า texture ของผมที่ขึ้นมันจะเหมือนผมเพราะฉะนั้นมันจะยาวไปเรื่อยๆเราก็ต้องคอยเล็มด้วยรวมไปถึงเรื่องของขนที่หน้าอกหรือว่าขนที่ท้องก็สามารถปลูกได้หมดถ้าคุณอยากมีได้หมดมันจะมีหมอต่างประเทศบางคนค่ะเวลาเขาทำทดลองเขาเอาผมตัวเองแล้วก็ปลูกที่แขนตัวเองปลูกที่ขาตัวเองเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะมีเหมือนกันได้ค่ะโอเคผมคงไม่ปลูก เดี๋ยวนี้เห็นว่ามีการปลูกผมแบบลองแฮร์ปลูกปุ๊บผมยาวปั๊บเหมือนเสกได้ทันทีกลไกมันคืออะไรครับมันก็คือการปลูกผมเหมือนปกตินี่แหละค่ะแค่ว่าเราไม่ต้องโกนผมบริเวณที่จะเอาผมออกข้อดีก็คือ1ก็คือทรงผมเนี่ยมันดูไม่ออกเลยแล้วก็มันเห็นเลยว่า final image ว่าพอผมขึ้นแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างในแง่ที่ว่าแผลที่เอาออกสมมุติถ้าเราออกด้วยวิธี FUE มันก็จะเป็นรูเหมือนเดิมนี่แหละแค่มันมองไม่เห็นมันอยู่ข้างในการหายของแผลการดูแลรักษาอัตราการขึ้นของผมพวกนี้ไม่ได้แตกต่างสิ่งที่แตกต่างอาจจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่าทรงผมนะคะแล้วก็การปลูกผมแบบลองแฮร์เนี่ยมันใช้เวลาทำนานกว่าแล้วโดยปกติก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องนึงที่คนไข้เนี่ยมักจะเข้าใจผิดมากที่สุดว่าการปลูกผมแบบลองแฮร์คือปลูกแล้วผมยาวแล้วเราไม่ต้องรอให้ผมขึ้นอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะว่าโดยปกติไม่ว่าจะปลูกวิธีไหนก็ตามมันจะร่วงออกก่อนค่ะแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณ3เดือนถึงจะเริ่มขึ้นเหมือนกันหมดค่ะข้อเสียของลองแฮร์นะก็คือมันดูแลยากกว่าอย่างเช่นบางทีผมมันปิดลงมาเราต้องคอยระวังว่าเราจะไม่ไปเสยเพราะถ้าเราเสยหรือไปโดนแล้วไปดึงมันหลุดตรงนั้นมันจะไม่ขึ้นอาทิตย์แรกๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเราต้องระวังดีๆไม่ทำมันหลุดเพราะถ้าเกิดหลุดปุ๊บตรงนั้นแหว่งเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกได้ถูกไหมครับว่าจะทำแบบไหนได้ใช่ค่ะคนที่เขามักจะทำแบบลองแฮร์นะก็คือคนที่แบบเหมือนต้องออกกล้องหรือว่ารีบด่วนใช่ค่ะแบบตลอดเวลาต้องแบบถ่ายงานอะไรตลอดหรือว่าอย่างผู้หญิงบางคนเขาแบบผมยาวไว้ยาวมากแล้วก็คือรักผมมากเขาก็ไม่อยากตัดผมค่ะโอเคแล้วสำหรับคนไข้บางคนที่แบบผมร่วงจากการทำคีโมอย่างเงี้ยครับสามารถมาปลูกผมได้ไหมครับโดยปกติแล้วค่ะผมร่วงจากคีโมเนี่ยเขาเรียกว่าอนาเจนเอฟลูเวียมคือมันไม่เหมือนเทโลเจนเอฟลูเวียมที่ผมมันร่วงจริงๆแต่ว่าอันนี้มันคือยาเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยาใช่กับรากผมที่กำลังโตนะคะโดยปกติผมจะร่วงหลังจากทำคีโมประมาณ2อาทิตย์แล้วเมื่อหยุดทำประมาณ 3-6 เดือนมันกลับมาเองค่ะอันนี้ไม่ต้องปลูก
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผมร่วงจากการฉายแสงเนี่ยบางทีก็กลับมาบางทีก็ไม่กลับมาก็มีมันขึ้นอยู่กับแบบเหมือนความเข้มข้นของที่ทำอะนะคะถ้าสมมติว่าไม่กลับมาสามารถปลูกได้รักษาทุกอย่างให้หายแล้วก็ค่อยมาดูกันว่ามันปลูกได้ไหมแต่โดยปกติอะถ้าเกิดผิวหนังตรงนั้นอะมันไม่ใช่ผิวหนังแบบเหมือนผิวหนังปกติบางทีการอัตราการขึ้นมันก็ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนผิวหนังปกติค่ะแล้วการปลูกผมครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยไหมครับหรือว่าเราต้องทำซ้ำๆบ่อยๆครับผมที่เราปลูกนะคะมันเอาออกจากโซนที่เขาเรียกเป็นผมถาวรโดยปกติแล้วเวลาสมมติถ้าเราปลูกไปอ่ะมันขึ้นแล้วมันอยู่ตลอดชีวิตค่ะแต่เฉพาะโซนที่ปลูกนะที่อยู่ตลอดชีวิตผมธรรมชาติสมมติผู้ชายปลูกด้านหน้าใช่ไหมคะด้านหน้าหนาแต่ข้างในอ่ะมันมีโอกาสที่มันก็จะค่อยๆล่นขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ดีอีกหน่อยสมมุติถ้าเขาปลูกอย่างเนี้ยแล้วเขาไม่กินยาไม่รักษาอะไรอีกหน่อยข้างในมันก็จะแหว่งแล้วก็ต้องมาทำเพิ่มดังนั้นเนี่ยการปลูกผมอะค่ะเราต้องวางแผนในระยะยาวด้วยสำหรับของคนคนนั้นว่าในอนาคตอีก30-40 ปีจะดูเป็นยังไงไม่ใช่ว่ามีผมแค่ด้านหน้าและด้านหลังผมไม่พอที่จะปลูกก็ต้องดูว่าอายุคนที่เป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่มีแนวโน้มว่าผมจะบางไปขนาดไหนมีโรคประจำตัวไหมสามารถทานยาร่วมด้วยได้ไหมมีหลายๆปัจจัยที่ต้องคำนึงค่ะแล้วเรื่องของการปลูกผมมันมีใครหรือคนไหนไหมครับที่ไม่สามารถปลูกผมได้ครับเอาเป็นว่าคนที่ปลูกได้ก่อนดีกว่าคนปลูกได้คนที่ปลูกได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาแค่ว่าเป็นผมบางแบบกรรมพันธุ์แล้วก็ฮอร์โมนก็คือแบบผมหายไปหรือว่าเป็นหน้าผากเถิกอันนี้คือปลูกได้นะคะคนที่ปลูกไม่ได้ก็คือโรคอื่นๆที่เกิดจากสาเหตุอื่นที่รักษาได้เช่นสมมติว่าเป็นโรคผิวหนังโรคไทรอยด์หรือแบบผมร่วงจากหลังตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ต้องให้ปลูกเพราะว่ามันสามารถรักษาด้วยยาหรือบางทีรอมันก็ขึ้นมาเองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่ผมร่วงจากกรรมพันธุ์นะคะแต่มีโรคประจำตัวบางอย่างที่ดูแล้วมันมีความเสี่ยงเช่นเลือดออกผิดปกติหรือว่าเป็นเบาหวานที่แบบคุมน้ำตาลไม่ได้เลยแล้วแผลหายช้าอย่างเงี้ยก็จะไม่ปลูกค่ะหรืออะไรก็ตามที่ดูแล้วไม่ชัวร์ก็จะไม่ทำดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วการปลูกผมมันเป็นเรื่องของคอสเมติกเราต้องดูเรื่องสุขภาพสำคัญกว่าคือไปแก้สุขภาพให้ดีก่อนใช่ค่ะแล้วค่อยมาห่วงเรื่องของคอสเมติกใช่ไหมครับเพราะว่าปัญหาพวกนั้นถ้าปลูกไปเดี๋ยวมันก็กลับมาล่วงอยู่ดีเพราะคุณยังไม่แก้ปัญหาภายในของร่างกายของคุณสุดท้ายแล้วครับอยากให้คุณหมอฝากอะไรบ้างสำหรับคนหลายๆคนที่อาจจะยังมีอาการเรื่องของผมร่วงหรือเรื่องของใครที่ยังลังเลอยากจะไปปลูกผมคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างครับค่ะคนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะรอให้เป็นเยอะๆแล้วค่อยคิดว่าจะมาหาหมอมารักษาทีเดียวบางทีเนี่ยก็ไปทดลองอะไรต่างๆเองแล้วพอไม่เวิร์กอะค่ะรอเป็นเยอะแล้วมาเนี่ยบางทีมันช้าเกินไปค่ะซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะการยิ่งเริ่มรักษาเร็วก็ยิ่งได้เปรียบค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ถึงกับต้องปลูกผมด้วยซ้ำถ้าเกิดรักษาตั้งแต่แรกหรือบางคนอะจำนวนจะน้อยกว่านั้นตั้งเยอะค่ะถ้าเกิดว่ามารักษาตั้งแต่เนิ่นๆเอาเป็นว่าอย่าลืมว่าต้นทุนของการปลูกผมเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือผมของคนไข้เองถ้าเกิดว่าเรามารักษาถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ยมันประหยัดทั้งผมประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมนะครับอย่างแรกดูแลสุขภาพข้างในให้ดีก่อนถูกไหมครับถ้าสุขภาพข้างในเราดูแลดีการกินอาหารได้ถึงการออกกำลังกายพักผ่อนให้พร้อมลดความเครียดเนี่ยสุขภาพเส้นผมมันก็จะดีเหมือนกันถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มมีอาการผมร่วงผมบางอะไรแล้วเนี่ยก็1หาสาเหตุให้ได้ก่อนไม่ใช่ว่าผมร่วงทุกคนกินยาเหมือนกันหมดไปซื้อยามากินเองหรือใช้น้ำยาสระผมป้องกันผมร่วงคือลองหาสาเหตุให้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลองไปปรึกษาดูว่าผมร่วงจริงๆมันเกิดจากอะไรกันแน่ถ้ามันเป็นกรรมพันธุ์จริงๆมันอาจจะค่อยๆลามไปเรื่อยๆแล้วเราควรป้องกันไว้ก่อนละกันนะครับเนาะปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นการปลูกผมใช่ไหมครับทำให้เรื่องของรูปร่างลักษณะหน้าตาทำให้เราดูเด็กขึ้นด้วยช่วยได้ซ้ำนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากไปปรึกษาคุณหมอพรีมาก็สามารถปรึกษาได้ที่ Hair Smith Clinic นะครับเนาะยินดีค่ะคลินิกนะคะอยู่ที่ตึกอโศกทาวเวอร์ค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องผมนะคะมีความสนใจอยากปลูกผมเนี่ยก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะคะอยากให้ศึกษาข้อมูลทำการบ้านให้ดีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เคสแก้ก็มีเยอะเหมือนกันก็อยากให้ทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าได้ผมที่สวยงามเป็นธรรมชาติอย่างที่ต้องการแล้วก็แฮปปี้ค่ะและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกด subscribe และเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับ